โอเคครับผมเราถึงกันแล้วนะฮะ ที่ไหนฮะ ก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านไทย นี่เลยครับผม นี่ฮะก๋วยเตี๋ยวเรือของแท้นะฮะต้องมีเรือวางอยู่ด้วย สูตรชิมก่อนเติม สูตรชิมก่อนเติม นะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราจะลองดูว่ามันชิมก่อนเติมตรงไหน ครับผม นะฮะไม่ต้องเติมก็ เลี้ยง เปล่า ใช่ไหม ติวจะเลี้ยงพี่หรือพี่เลี้ยงติว โอ้หลังคลิปเนี่ยจ่ายทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราไปสั่งเมนูก๋วยเตี๋ยวกันนะครับผม ครับผม กับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านไทยนะฮะว่ามีรายการอะไรบ้างนะฮะแล้วก็มีเครื่องดื่มอะไรบ้าง ครับผม ติดตามกันละ เอาละพี่ กินอะไรดีครับ ผม เอานี่ไหมถั่วงอกไหม เอาไว้ตรงนั้นแหละครับชอบทานเนื้อ ชอบเนื้อเหรอ ครับผมอยู่บ้านนี่ก็ทานคนเดียวตลอด เนื้อหมู เนื้อวัว ผมน่าจะเป็นเล็กรวมเนื้อ เล็กรวมเนื้อหนึ่งนะครับผมของผมเอาเป็นหมี่ขาวรวมเนื้อครับผมของโปรดพี่เลยว่ะ อะไรฮะ ช่องเราก๋วยเตี๋ยว อันนี้นี่เลยตะโก้ฮะ ตะโก้ ตะโก้ป้าพร รสช่อง ลอดช่องอะไรฮะสิงคโปร์นี่มันประเทศไทย โอ้ยเจ็บ ลอดช่องกะทิสดนะครับผม ทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จก็ทานของหวานต่อได้เลย ใช่ครับแต่พี่ก็จะทานของหวานก่อนแล้วกินก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวเราไปนั่งรอกันครับผม ช่วยกันได้ช่วยกันไป มาเชิญมาไม่ต้องหันหน้าไปหาใครที่ไหนลำบากขัดสนอะไร ต้องการเงินด่วนสะดวกใช้มาดีไงเพื่อนยามเดือดร้อนเชลิดลิสซิ่งเพื่อนนักสู่ผู้ทอน ครับผมตอนนี้เราก็ได้แล้วเนาะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือไม่ต้องปรุงครับร้านนี้ คือเขาไม่มีเครื่องปรุงให้ ไม่มีเครื่องปรุงให้บ้ามีอันนี้รู้ไหมนี่คืออะไร ถั่วงอก ไม่เล่นละ เฮ้ยกินเถอะที่นี่ก็นี่เลย ครับผม กินก๋วยเตี๋ยวเรืออ ม ต้องทานดื่มน้ำกระเจี๊ยบด้วย มีน้ำกระเจี๊ยบแล้วมี มีน้ำกระ น้ำ เจี๊ยบ อีก นะฮะมีโอเลี้ยงนะครับแล้วก็มีน้ำมะตูม จะมัวทุกข์ใจทำไม มีเพื่อนอยู่ใกล้อยู่ใกล้แค่นี้ มีปัญหาก็แวะมาสิเรื่องอย่างนี้ สบายน้ ขาดไม่ได้คือลวกกิ้ม ำอ้าวนะครับผมสวัสดีนะครับ ครับสวัสดี อันนี้ก็ลวกจิ้มนะครับผมลวกจิ้มแล้วก็มีน้ำจิ้มเนาะเดี๋ยวเราทานก่อนเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับทางเจ้าของร้านกัน มาดีไงเพื่อนยามเดือดร้อนเชลิดลิสซิ่งเพื่อนนักสู่ผู้ทอนด่วนสะดวกใช้ สวัสดีครับผมนะครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่แล้วนะครับผมกับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านไทยสุดเด็ดนะครับผมชื่ออะไรนะครับ ชื่อลุงแดง ลุงแดงเปิดมากี่ปีแล้วครับ เปิดมา 5 ปีแล้ว 5 ปี ผมอยากรู้ว่าสูตรนี้คิดเองหรือว่ายังไงฮะ พอดีปลดเกษียณมาไม่รู้จะทำใหม่เนาะปลดเกษียณมาปี 54 ครับ ครับผม ก็อยู่ว่างๆอยู่ว่างๆไม่รู้จะทำไมชีวิตอยู่ไปวันมันก็ไม่มีะไรเบื่อ เลยก็หาวิธีว่าเราจะทำอะไรให้มันแต่สังคมบ้าง ครับ เนี่ยเพื่อให้มันมีชีวิตชีวาขึ้นมา ครับ ก็ไปเจอเพื่อนกันก็ทำก๋วยเตี๋ยวเห็นไหมอยู่สูตรหนึ่ง ครับ ที่ไปทานมาที่อื่นก็มันก็อย่างว่าแหละมันไม่ถูกปาก ไม่ถูกปาก แล้วมาเจออยู่ว่างๆก็เอาก๋วยเตี๋ยวไปทำสิ เลยได้มาเลย เลยได้มา เลยอ๋อ แก้เบื่อ ครับผม แก้สิ่ง คือที่ทำนี่ไม่ใช่อะไรนะทำแก้เซ็งนะครับผมนะ คือตอนนี้แบบทำไม่ทันนะ เพราะสูตรของเรานี่ สูตรลับเลยสูตรพิเศษ สูตรแบบว่าจะไม่เหมือนทั่วๆไป ครับ ของเรานี่จะมีแต่สมุนไพรทั้งนั้น ครับผม ใช่ไหมที่เราทำอยู่ในหม้อเนี่ย ส่วนเมนูเด็ดเนี่ยที่ลูกค้ามาจะส่วนมากจะสั่งเป็นเมนูอะไรบ้างครับ ก็เมนูเด็ดก็มีลวกจิ้มเนี่ย ลวกจิ้ม เนื้อ อันนี้อร่อย นะ ลวกจิ้มเมื่อสักครู่เราทาน จิ้มห อ มู ร่อย นะครับก๋วยเตี๋ยวก็ ก๋วยเตี๋ยวก็ ทั่วๆ ไปเนาะ อย่งนะครับ เป็นหมูมีเนื้อแต่ส่วนมากก็จะลวกจิ้มนี่ก็ ครับ ทุกโต๊ะต้องสั่งร้านนี้ผมได้ทราบข่าวมา ครับผมว่า ลูกสาวคนลุงแดงเนี่ยอดีตนางนพมาศ เป็นสาวสวยเลย สาวสวยของจังหวัดสุโขทัยใช่ไหมครับผมนะฮะปีอะไรนะฮะ 57 คนอาจจะรู้จักกันดีน้องพลอย อ่า นะครับผม เมื่อไหร่จะมีครอบครัวที่ไม่รู้ใครจะไม่มาจีบ อ๋อ นี่เลยเนี่ย นะฮะน้องพลอยนะครับคุณพ่อฝากมานะฮะเมื่อไหร่จะมีครอบครัวนะฮะเมื่อไหร่จะมีคนมาจีบสักทีเปิดร้านกี่โมงครับเนี่ย 9 โมงเช้าถึง 9 โมง 15.30 น. ครับผมยังไงก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับผมกับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านไทยนะฮะเปิดตั้งแต่เวลานะครับ9 นาฬิกาจนถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีเส้นทางเข้าออกอยู่ทางไหนครับ ขวามือนี่ก็หน้าโรงเรียนอนุบาลสุโขทัย ครับผม นะครับมีป้าย มีป้ายใหญ่ๆอยู่ ทางซ้ายมือนี่ก็มีทั้งสองทางเลย นะครับผม หน้าศูนย์เครื่องจักรกลอบจเนี่ย ครั เข้า บ ได้ เปิดทุกวันไหมครับ เราจะหยุดวันอาทิตย์ 1 วัน อ๋อ ร้านปิดวันอาทิตย์1 วันนะครับผม ยังไงใช้ลิซิ่งพาชิมมอบผ้ากันเปื้อนไปเลยครับผมนะฮะผ้ากันเปื้อนสีแดงมอบให้ลุงแดงไปเลยนะนี่แหละสีแดงมอบให้ลุงแดงไปเลย สีแดงส เข้า วย กับชื่อลุง เข้ากับชื่อด้วยนะครับผม โอเค การันตีความอร่อยครับ
นะครับพวกเราใช้ลิสซิ่งพาชิม ที่ต่อไปจะเป็นที่ไหน นะฮะที่ต่อไปจะเป็น ให้ ที่ไห ดี นติดตามที่ดีนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอจากลาไปก่อน รอ แล้วเจอกันใหม่ รอคลิปหน้าครับ คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ